สวัสดีครับผมแป๊ซินโดครับเย้ วันนี้นะครับผมจะไม่แนะนำวิธีการเล่นท่อนจบนะครับท่อนสุดท้ายของเพลงทุ่มอยู่ในใจนะครับผมซึ่งมันจะเชื่อมมาจากท่อนฮุกนะครับเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูผมจะให้เล่นฮุกแค่ครึ่งหลังนะครับผมเพื่อความไม่งงนะฮะแล้วก็เล่นต่อมาเป็นท่อนจบเลยอ่ะเดี๋ยวลองดูกันเพลงนี้ตั้งสาย E flat และเล่นอยู่ในคีย์ คีย์ B minor นะครับโอเคลองดูอันนี้ผมจะมาเล่นท่อนหลังที่มันต่อจากที่มันแต่เพลงนี้ยังทุ่มในใจแล้วก็ตื้อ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 ที่เราจะร้องต่ออีกนิดนึงตอนประโยคท้ายนะครับอันนี้ที่โผล่มาตอนท้ายก็คือมันจะโผล่มาแค่ท่อนสุดท้ายท่อนเดียวมันจะไม่เหมือนท่อนในเพลงเลยโน้ตที่จะเล่นก็คือ E ก็คือ power chord E นะครับที่ดูนิ้วชี้คือช่อง7แล้วก็ chord D C sharpC B ค่อยไล่เป็นโครมาติกนะครับแต่ว่าคอร์ดโน้ตแรกจะเป็นโน้ต E นะฮะแล้วไล่มาตอนแรกตอนจบฮุกสุดท้ายเนี่ยแต่เพลงนี้ยังทุ้มในใจจะลงด้วยคอร์ด D เพลงนี้ยังทุ้มในใจแล้วก็มา E แล้วมา D นะครับเป็น7 5 4 3 2นะครับแล้วก็มาสายบนเหมือนเดิมฮะสายบนก็เป็นคำว่าคอร์ด B ซ้ำที่โน้ต B เหมือนเดิม B แล้วก็ไล่ไปนะครับโน้ตไล่ไปเลยนะครับเริ่มตั้งแต่7 6 5 4 3นะครับ แล้วก็สไลด์นิ้วครับจาก3ไป2แล้วกลับมา3แล้วไป2โดยที่ไม่ได้ดีดโดยที่ไม่ได้ดีดเพิ่มครับดีดแค่ตัวแรกทีเดียวแล้วก็เป็นคอร์ด E คอร์ด E จับเหมือน B minor 7นะครับแล้วก็ดีดโน้ตเบสสาย6แล้วก็สาย4 3 2อันนี้เปิดสาย3ไว้ด้วยนะครับเป็นสายเปล่าแล้วก็จบด้วยก็มีเป็นพวกคอร์ด G F sharp F E ก็คือ3 2 1 0 0ก็คือสายเปล่าแล้วก็มาต่อมา A G F sharp E นะครับก็คือ5 3 2 0นะครับแล้วก็หยุดนิดนึงแล้วก็ลงคอร์ด D จบเดี๋ยวผมลองเล่นใหม่ให้ดูทั้งท่อนนะฮะประมาณนี้ครับลองฝึกกันดูพบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับเย้